ผู้ชมครับมีการรายงานข่าวนะครับโดยเครือข่ายสื่อสารมวลชนของอัลจาซีราออกแถลงการต่อเหตุการณ์ที่อิสราเอลนั้นมีคำสั่งปิดสถานีที่อยู่ในอิสราเอลโดยอ้างถึงเหตุผลด้านความมั่นคงในการเคลื่อนไหวที่หลอกลวงแล้วก็บอกว่าใส่ร้ายคณะรัฐมนตรีของอิสราเอลซึ่งนำโดยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ปิดสำนักงานของอัลจาซีราในอิสราเอลนอกจากนี้ยังสั่งห้ามการออกอากาศและก็บล็อกเว็บไซต์ของเครือข่ายอีกด้วยรัฐบาลอิสราเอลนั้นปิดสำนักงานของอัลจาซีราเพื่อป้องกันไม่ให้สาธารณชนเข้าถึงเนื้อหาของตนโดยไม่สนใจพื้นฐานเสรีภาพในการแสดงออกที่เป็นยอมรับในระดับสากลเครือข่ายสื่อสารมวลชนอัลจาซีราขอประณามถึงการกระทำทางอาญาที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและสิทธิขั้นพื้นฐานในการเข้าถึงข้อมูลอย่างไรก็ตามอัลจาซีรานั้นยังยืนยันสิทธิในการเผยแพร่ข่าวสารและข้อมูลแก่ผู้ชมทั่วโลกต่อไปนะครับการปราบปรามสื่อเสรีอย่างต่อเนื่องของอิสราเอลซึ่งถูกมองว่าเป็นความพยายามปกปิดการกระทำของตนในฉนวนกาซาถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายมนุษยธรรมการที่อิสราเอลนั้นมุ่งเป้าและก็สังหารนักข่าวการจับกุมการข่มขู่และการคุกคามจะไม่ขัดขวางอัลจาซีราจากความมุ่งมั่นที่จะรายงานข่าวในขณะที่นักข่าวชาวปาเลสไตน์มากกว่า140คนถูกสังหารนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นในฉนวนกาซาทางเครือข่ายขอปฏิเสธอย่างแข็งขันต่อข้อกล่าวหาที่บอกว่าเสนอโดยทางการอิสราเอลที่ชี้ว่ามาตรฐานสื่อวิชาชีพถูกละเมิดเป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ต่อค่านิยมที่รวมอยู่ในหลักจรรยาบรรณอัลจาซีรานั้นขอเรียกร้องให้เสรีภาพของสื่อองค์กรสิทธิมนุษยชนและองค์กรที่เกี่ยวข้องอื่นๆประณามการโจมตีนักข่าวแล้วก็สื่ออิสราเอลนั้นกระทำมาหลายต่อหลายครั้งและให้ผู้นำเนี่ยที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบเรื่องนี้ทางเครือข่ายนั้นจะดำเนินการตามช่องทางของกฎหมายที่อยู่ทั้งหมดผ่านสถาบันกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อแสวงหาการปกป้องทั้งสิทธิและก็นักข่าวตลอดจนสิทธิการเข้าถึงข้อมูลของสาธารณะการกำหนดเป้าหมายให้นักข่าวนั้นถือเป็นอาชญากรรมนะครับในขณะที่ทางด้านสหประชาชาติออกคำแถลงระบุว่าเสียใจที่คณะรัฐมนตรีตัดสินใจปิดอัลจาซีราในอิสราเอลสื่อที่เสรีและเป็นอิสระถือเป็นสิ่งสำคัญในการรับรองความโปร่งใสและก็ความรับผิดชอบในขณะที่ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ยังคงเงียบกับประเด็นดังกล่าวครับนอกจากที่ทางการอิสราเอลนะคะจะปิดเรื่องของสื่อแล้วเนี่ยนะคะยังมีการรายงานว่าทางการของอิสราเอลนั้นมีการปิดด่านเคเรมชารอมทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งด่านตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่นะคะที่เปิดให้มีการขนส่งสิ่งของในการช่วยเหลือพี่น้องชาวปาเลสไตน์เข้าสู่ฉนวนกาซาสืบเนื่องจากกองกำลังป้องกันอิสราเอลเนี่ยมีการรายงานว่ามีจรวด10 ลูกถูกยิงมาจากพื้นที่ใกล้ด่านเมืองราฟาห่างประมาณ3 กิโลเมตรจากด่านคาเรมชารอมและก็บอกว่ามันเป็นกลุ่มจรวดเนี่ยที่ถูกยิงมาจากกลุ่มฮามาสนะคะที่ยิงมาข้ามพรมแดนเป็นเหตุให้มีผู้ที่บาดเจ็บเนี่ย10 รายด้วยกันแล้วก็บอกว่าบางรายเนี่ยอาการสาหัสด้วยนอกจากนี้กองกำลังป้องกันอิสราเอลยังมีการกล่าวอ้างว่าพื้นที่ที่ยิงจรวดเนี่ยอยู่ห่างจากที่หลบภัยของประชาชนเพียง350 เมตรก็มีการระบุว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่กลุ่มฮามาสใช้สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็พื้นที่ของพลเมืองชาวปาเลสไตน์เพื่อเป็นการก่อการร้ายค่ะอีกหนึ่งสถานการณ์ที่ต้องจับตามองนะคะจากกรณีที่ลินดาโทมัสกรีนฟิลด์เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติที่เดินทางไปที่เกาหลีใต้และบางช่วงบางตอนเนี่ยเขาไปพูดถึงประเด็นเรื่องของการจัดตั้งกลไกที่เรียกว่าเป็นมาตรการคว่ำบาตรใหม่โดยจะต้องมีการจัดตั้งเนี่ยให้มีคณะกรรมการในการสังเกตการการคว่ำบาตรประเด็นเรื่องนี้นะคะทางด้านของลินดาโทมัสกรีนฟิลด์เนี่ยมองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการโดยสหรัฐอเมริกาจะร่วมมือกับพันธมิตรหลักก็คือเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นทำให้สำนักข่าวของเกาหลีเหนือค่ะออกแถลงการโดยนายคิมซองเอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือประจำสหประชาชาติเขามองว่าการที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็พันธมิตรเนี่ยจะไปจัดตั้งคณะผู้สังเกตการในอนาคตเรื่องของการคว่ำบาตรชุดใหม่จะไม่มีทางประสบความสำเร็จโดยเด็ดขาดและก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นความพยายามนั้นมันจะค่อยๆหายไปตามกาลเวลาค่ะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศนะฮะคุณผู้ชมครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าหลายประเทศนะฮะเจอกับเรื่องของภาวะฝนตกหนักแล้วก็ดินถล่มนะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นจำนวนมากพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นกันที่เมืองฮิวสตันนะครับที่รัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเกิดฝนตกหนักนะครับทำให้ต้องมีการช่วยเหลือผู้คนเนี่ยกว่า400 คนออกจากพื้นที่บ้านเรือนจำนวนมากถนนนั้นจมอยู่ใต้น้ำกินบริเวณกว้างครอบคลุมตั้งแต่พื้นที่เมืองฮิวสตันไปจนถึงพื้นที่ชานเมืองทางตะวันออกของรัฐเท็กซัสทำให้ต้องใช้เรือสัญจรผ่านระดับน้ำสูงถึงเอวเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนแล้วก็สัตว์เลี้ยงของพวกเขานะครับ
ทางการสั่งเฝ้าระวังน้ำท่วมเนี่ยครับไปจนถึงเนี่ยนะฮะช่วงบ่ายวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา เนื่องจากว่ามีการฝนตกเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มีการสั่งให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ราบต่ำนั้นเนี่ยหนีภัยพายุพร้อมกับเตือนว่าอาจเกิดเหตุเลวร้ายขึ้นโดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของสหรัฐคาดว่าจะมีฝนตกหนักเนี่ยครับไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ว่าฝนตกหนักเนี่ยพอน้ำท่วมเนี่ยกว่าน้ำจะลดมันก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 วันด้วยกันครับส่วนที่บราซิลนะคะสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในรัฐริโอกรันดีโดซูทางตอนใต้ของบราซิลเนี่ยคือต้องบอกว่าฝนตกหนักแบบนี้มาเป็นระยะเวลากว่า 1 สัปดาห์ปรากฏว่าพอไปดูตัวเลขนะคะที่มีผู้ที่เสียชีวิตกลายไปว่าเพิ่มขึ้นอย่างน้อย75 รายแล้วก็มีประชาชนที่ต้องอพยพหนีภัยพิบัติอีกหลายหมื่นคนทางด้านของประธานาธิบดีลูอิสอินนาซิโอ ลูลา ดาซิลวาเนี่ยเดินทางไปถึงรัฐริโอกรันดีโดซูทันทีแล้วก็ไปพบปะพูดคุยกับทางด้านของคณะครม.เพื่อที่จะไปดูว่าการช่วยเหลือการฟื้นฟูความเสียหายร่วมกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่เขามีการคาดการณ์คือสภาพสุดขั้วของบราซิลที่กำลังเผชิญตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากสภาวะอากาศ3 อย่างรวมกันก็คืออุณหภูมิสูงผิดปกติความชื้นสูงขึ้นรวมไปถึงลมแรงด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการฟื้นฟูหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องดูว่าการเยียวยาฟื้นฟูจะเป็นอย่างไรค่ะจากบราซิลพาไปที่เคนยากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมในเคนยาอย่างน่าเป็นห่วงล่าสุดนั้นประธานาธิบดีวิลเลียม รูโตของเคนยาเลื่อนแผนการเปิดการเรียนการสอนของประเทศออกไปจนกว่าฝนนั้นจะยุตินะครับกระทรวงมหาดไทยของเคนยาออกมาระบุเมื่อวานนี้ครับ 5 พฤษภาคมว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมแล้วก็ผลกระทบอื่นๆจากฝนที่ตกหนักเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ228 รายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยเนี่ย164 คนสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้ผู้คนต้องกลายเป็นผู้พัดถิ่นออกจากบ้านเรือนของตัวเองตอนนี้กว่า 2,100,000 คนด้วยกันประธานาธิบดีวิลเลียม รูโตนั้นก็บอกนะครับว่าสภาพอากาศแสดงให้เห็นภาพที่เลวร้ายโดยอ้างถึงความเป็นไปได้ที่ไซโคลนฮิตายะจะพัดถล่มชายฝั่งเคนยานอกจากนั้นเนี่ยครับโรงเรียนในเคนยานั้นต้องเปิดการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ตอนนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปอย่างน้อยอีก1 สัปดาห์ขณะที่นักเรียนนั้นต้องรอประกาศวันเปิดเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะโรงเรียนบางแห่งนั้นยังคงถูกน้ำท่วมแล้วก็ได้รับความเสียหายรัฐบาลก็สั่งให้ประชาชนที่อยู่ใกล้กับเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำเนี่ย178 แห่งที่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าความจุของน้ำในเขื่อนนั้นเกือบเต็มต้องเร่งอพยพนะครับแล้วก็บางรายนั้นเนี่ยถ้าไม่ออกเนี่ยต้องถูกบังคับให้ออกจากบ้านเรือนระดับน้ำในเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำหลัก2 เขื่อนของเคนยาตอนนี้มีระดับน้ำสูงสุดเป็นประวัติการณ์รัฐบาลก็เตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ตลอด2 ฝั่งแม่น้ำนาทานั้นเนี่ยให้ใช้ความระมัดระวังด้วยครับนอกจากนี้นะคะที่แทนซาเนียนะคะทางด้านของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ออกมาประกาศเรื่องของพายุหรือว่าไซโคลนฮิตายะคือตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างมีนัยสำคัญเองก็ตามเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอิทธิพลของไซโคลนตัวนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงในแทนซาเนียนะคะขณะเดียวกันทำให้เกิดไฟดับครั้งใหญ่รวมไปถึงต้นไม้จำนวนมากเนี่ยกลายเป็นว่าพักหักแล้วก็โค่นลงมาทับในส่วนของบ้านเรือนรวมไปถึงบริการเรือข้ามฟากจากนครเดเอสซาลามแล้วก็เขตกึ่งปกครองตนเองที่ซานซิบาเนี่ยก็ถูกยกเลิกด้วยคือถ้าเกิดไปดูสภาพณตอนนี้เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าทั้งแทนซาเนียกับประเทศในแอฟริกาตะวันออกต้องเผชิญกับฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมรุนแรงในหลายพื้นที่ส่งผลให้มีผู้ที่เสียชีวิตรวมนะไม่น้อยกว่า155 รายด้วยกันค่ะครับคุณผู้ชมครับจากแทนซาเนียนั้นเนี่ยพาคุณผู้ชมมาที่อินโดนีเซียกันบ้างนะฮะอินโดนีเซียนั้นอยู่ใกล้บ้านเรานะฮะคุณผู้ชมครับที่อินโดนีเซียเองนั้นเนี่ยก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย15 รายหลังเกิดดินถล่มแล้วก็น้ำท่วมหนักในพื้นที่ภาคกลางของประเทศนะครับแล้วก็มีการรายงานว่าบ้านเรือนหลาย10 หลังและก็ถนนหลายสายนั้นได้รับความเสียหายนะครับโดยเฉพาะเหตุดินถล่มที่เกิดขึ้นที่ลูวูในจังหวัดสุลาเวสีเนี่ยครับเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่วันที่2 พฤษภาคมเกิดน้ำท่วมสูงเนี่ยถึง3 เมตรด้วยกันส่งผลกระทบต่อพื้นที่13 ตำบลนะครับเร่งอพยพผู้คนออกจากพื้นที่นะครับมีครอบครัวกว่า 1,300 ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบบ้านเรือนกว่า 1,000 หลังนะครับได้รับความเสียหาย42 หลังนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายแบบเชิงโครงสร้างโดยบ้านแยกออกจากฐานรากของอาคารด้วยนะครับ
นอกจากนั้นถนน4สายและสะพาน1แห่งได้รับความเสียหายนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ชาวบ้านนั้นกำลังดำเนินการอยู่ก็คือการที่จะต้องเร่งอพยพผู้คนเนี่ยออกจากพื้นที่เนื่องจากว่าน้ำนั้นท่วมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อินโดนีเซียเองต้องเผชิญกับสภาพอากาศสุดขั้วหลายครั้งในช่วงฤดูฝนโดยผู้เชี่ยวชาญก็เตือนนะครับว่ามีแนวโน้มจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากขึ้นอันเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจากภาวะโลกร้อนนั่นเองครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ